การศึกษาเปรียบเสมือนรากฐานสำคัญในการหล่อหลอมซอฟต์พาวเวอร์ของชาติการนำซอฟต์พาวเวอร์มาผสานรวมกับกระบวนการเรียนการสอนจึงเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพเปี่ยมด้วยศักยภาพและพร้อมขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าโดยโรงเรียนบ้านประพาสมีการส่งเสริมและสนับสนุนในการนำซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาสู่การจัดการเรียนการสอนมีการยกย่องเชิดชูวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่อยู่ในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและรักในความเป็นจังหวัดปราจีนบุรีของเราและจะมีการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ต่อวงการการศึกษาเพื่อให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนตามแนวคิดเรียนดีมีความสุขแบบนี้ด้วยใครทำให้โอ้เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก